ไปอยู่ในเลนของมันซีโอลองดูนะคะพี่จิ๊บครับซีค่ะซีโอสวยค่ะซีโมาเมมีโมโมอะไรนี่แน่นให้มันด้วยขอตั้งแต่แถวนี้นะมาเมมีโมมูเนี่ยนะวันทูปักมาเมมีโมมูใช่ช้าลงได้3 4ปักมาเมมีโมมูมาเมมีโมมูมีโอมีโอไปอีกมีโอแต่สงสัยว่าถ้าวันนั้นฉันไม่ทำเธอเสียใจเราจะยังคบกันอยู่ไหมเธอจะยังรักฉันใช่ไหมแล้วถ้ายังคบกันในวันนี้คงมีความสุขใช่ไหมแต่มันก็คงหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งด้วยตนเองหรือมอบหมายให้บุคคลอื่นไปยื่นแทนหรือจะส่งทาง ม
เดี๋ยว